บรรยากาศน้ำตกนะครับหลังจากฝนตกเมื่อวานนี้มีน้ำเยอะมากครับโอ้น้ำตกไหลแรงมากนะครับตอนเช้าสายๆหน่อยไหลไปนู่นเลยนะครับน้ำตกนี่ครับสวนปาร์คบอลลูนแรงมากเลยปิดห้ามคนสัญจรผ่านนะครับรอบ